านที่ไม่ได้มาฟังวันนี้จะน่าเสียดายมากนะคะเพราะว่าฝึกซ้อมกันมานานมากนะคะกว่าที่เราจะถ่ายทอดบทเพลงที่มีความไพเราะเช่นนี้นะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการเฉลิมฉลองสำหรับพวกเราทุกคนนะคะจะเป็นการรำวงนะคะซึ่งคณะเสียงเหนือนะคะจะเป็นผู้มาขับร้องนะคะด้วยเครื่องแต่งกายสีส้มนะคะซึ่งเป็นสีดอกจานหรือสีดอกทองกวาวนะคะสีส้มนี้เป็นสีประจำของจังหวัดอุดรธานีนะคะช่วงที่มีการร้องเพลงนะคะจะมีนักดนตรีของเราเนี่ยนะคะนำพวงมาลัยไปมอบให้แขกผู้มีเกียรตินะคะเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแขกผู้มีเกียรติจะมาร่วมรำวงเพื่อร่วมเฉลิมฉลองกับพวกเรานะคะซึ่งงานในวันนี้จัดไม่ได้ถ้าไม่มีทุกท่านมาร่วมงานนะคะเพราะฉะนั้นเรามาร่วมงานกันแล้วถือว่าเป็นการฉลองนะคะก็ขอให้ทุกท่านออกมาร่วมรำวงนะคะจะมีนักดนตรีของคณะเสียงเหนือนะคะมาร้องเพลงแล้วก็มาในชุดประจำจังหวัดนะคะด้วยสีส้มสวยงามค่ะเราจะได้เห็นนะคะเพลงที่จะมาขับร้องให้พวกเราฟังนะคะเป็นเพลงที่เฉลิมฉลองแล้วก็ถ่ายทอดความที่เป็นจังหวัดอุดรธานีนะคะอีสานบ้านเฮาให้พวกเราได้รับชมกันนะคะหลังจากจบเพลงแล้วนะคะขอเชิญแขกผู้มีทุกท่านนะคะร่วมรำวงนะคะเฉลิมฉลองงานในวันนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเชิญรับชมได้เลยค่ะ
ค่ะขอ